คตรเซ็งเลยมันถามว่าตัดผมได้ไหมกูก็บอกว่าได้นึกว่ามีตะไคร้กับแบตเตอรี่แม่งล่อเปลือกหอยโกนกูนี่มันถอดเกล็ดปลาสลิดชัดๆส่งส้นตีนไหนก็ไม่รู้ได้มึงดูเข้าคิวสิแหละได้โอ้โหเมื่อไหร่จะได้กินเรียกกินทั้งทีต้องเข้าคิวขนาดนี้เซ็งว่ะสังคมเรามันต้องเป็นระเบียบไม่ใช่สังคมฟอนเฟะแบบสังคมข้างนอกทุกคนเท่าเทียมกันกินเหมือนกันกินเหมือนกันนี่เฮ้ยพี่จอมอย่ามึงมาบ่นอะไรงุ้งงิ้งวะแล้วดูดิคิวแม่งยาวเย็นหาอะไรก่อนดีกว่าหาอะไรเล่นกันก่อนดีกว่าเอามาอย่างเงี้ยกูนึกถึงเพลงในเมืองกรุงเนี่ยอ๋อมันก็ต้องเพลงนี้เป็นไรวะต้นตระกูลผมแต่บางวันรับย่ำสายันระดับตะวันเลี้ยงลบทางเลี้ยงยากไปไหนจำเป็นต้องทายและจุดใต้จุดพบปุ๊บปุ๊บจุดบ้านเห็นจะไม่มีถึงจุดใต้เทถ้าไม่มีใครครบเราอาจจะอายใครหน้าหักโง่เขาต้องห้าต้องโหในผมที่โง่บันศพผ่านไฟฉายกากบไม่ของนอกที่ส่งมาขยอกกันในเงินมาเฮ้ยพวกคุณร้องเพลงสังคมเก่าได้ยังไงอ่ะเอ้าทำไมเราร้องไม่ได้แล้วก็ไม่บอกขึ้นอย่างนี้ต้นตระกูลผมแต่บางวันละเฮียหมายถึงว่าห้ามร้องเว้ยเดี๋ยวปันเดี๋ยวเลยขอกันทีกันชีวิตในคุกมึงเนี่ยดีนะพี่จอบห้ามไว้ห้าม